ขอบคุณนะพี่ที่อดทนกันมาได้เดี๋ยวผมจะรีบเก็บเงินมาจ่ายงวดสุดท้ายพี่ที่ดินนี้มันจะได้เป็นชื่อพี่สักทีแต่งงานกันนะไม่ต้องเกิดมาเป็นลูกแม่นะเองจะได้ไม่ลำบากแบบนี้นะเสกแม่ปรึกษาหน่อยสิโฉนดที่ดินตรงนี้เนี่ยรวมบ้านแล้วก็สวนทุเรียนไว้ด้วยใช่ไหมครับต้องเข้าใจก่อนว่าทางกฎหมายคุณกับผู้ตายก็เหมือนเป็นเพื่อนกันน่ะทองคำพี่เจอผู้ใหญ่บ้านแกเตือนมาว่าอะไรที่เป็นชื่อพี่เสกให้รีบเปลี่ยนเป็นชื่อแม่ซึ่งที่ดินเนี้ยก็ชื่อพี่เสกใช่ไหมต่อให้กฎหมายสมรสเท่าเทียมกันออกมาก็ช่วยไม่ได้เพราะกฎหมายมันไม่มีผลย้อนหลังคนแบบพวกเราอะทั้งโง่ยกทุกอย่างให้ผู้ชายไม่ได้หรอกนะชีวิตลูกก็เลยให้สวนทุเรียนแล้วแม่มีแต่แม่เท่านั้นแหละที่ดูไม่ออกก็มึงเอาคืนมึงคิดว่ากูโง่เหรอผมขอบวชให้แม่แทนพี่เสกขอผมเป็นลูกชายแม่อีกคนนะมึงเอาใจทำดีให้ตายแม่เขาก็ไม่ยกให้มึงหรอกแต่พี่หมูก็ไม่ใช่ลูกคนนี้พี่หวังเหรอผมลืมไปแล้วเนี่ยว่าแม่เก็บพี่หมูมาเลี้ยงอ่ะเกิดมาฉันไม่เคยมีบุญวาสนาเหมือนคนอื่นเขาเลยนะแม่เซ็นยกบ้านให้ฉันได้ไหมกูเคยบอกมึงเลยจะให้มึงพวกมึงแหละสันดานโจรปล้นบ้านกูกูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นอ่ะถ้ากูไม่ได้มันก็ต้องไม่ได้อะไรเลยแต่นี่เป็นของโลกกูมึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ยมึงถึงพูดอะไรไม่เข้าใจไงกูบอกแล้วไงกูไม่ให้น้องกูไปกับมึง